สวัสดีค่ะวันนี้บ้านสวนอุ่นละวันนี้เราจะมาแนะนำเมนูน้ำพริกกันนะคะวันนี้เป็นเมนูน้ำพริกดักแด้นะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนี่เลยค่ะดักแด้นะคะดักแด้เดี๋ยวเรานำไปทอดให้กรอบเลยนะคะต่อไปก็จะเป็นกระเทียมพริกแห้งนะคะแล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ